What's that one? 5.1? Yes. Then you... Ang lalaki ng ano nila. Yan ang donut nila dito, guys. There's no sugar. There have a sugar. Yeah. May sugar or not? Only this one. It's okay. And you may tell them that. Huh? Can tell them don't put sugar, right? Out. It might be like okay. This one is okay. นึกได้นะครับด้านล่างตัวชั้นแรกมันจะเป็นไก่หยองนะครับด้านบนมันจะเป็นมัสตาร์ดเดียวนะลูกค้าพอดีว่าตัวเนื้อไก่หยองมันจะหมดนะครับจะมีแค่ครับผมเป็นย่อยไหมครับอะไรล่ะครับมันไม่ได้ไหมเป็นย่อย You can get there is a sugar also. Huh? May out. Try. Sugar? Only little, not always eat. Nag-alala yung anak ko, guys. ครับผม Yung may asukal daw. Bawal kasi sa akin. ขายได้นะครับลูกค้าสั่งได้เลยนะครับผมจะเป็นที่มาได้นะ Be careful not to putok. 5 บาทชิ้นเลยครับผมเล็กใหญ่ราคาเท่ากันเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวไส้หรือตัวไม่มีไส้ตัวล้วนปลาจะ5หมดเลยนะเล็กใหญ่ Be careful, it will fall down. ด้านในตัวนี้ Oh, you put it there already. ด้านในเรามีไส้ทุกชิ้นเลยนะลูกค้าถ้าเป็นตัวไส้ด้านในเรามีไส้ทุกชิ้นเลยนะ How much you will? ได้นะครับบนนะครับตักกินแล้วรอสักครู่นะครับผมช้านิดนึงนะลูกค้าอันนี้นะครับที่ตักเห็นไหมครับเพื่อนนะครับลูกค้าสักครู่นะครับลูกค้าขออนุญาตนะครับสักครู่นะครับจะใช้นิดนึงนะลูกค้าแรกไปพี่ก็ต้องใส่แบงค์100ก่อน In the Philippines, this is a Dunkin Donut. Dunkin อันนี้ขออนุ Donut. ญาตใส่ลงไปเลยครับทุกทีนะครับมันจะเลอะไส้นิดนึงนะลูกค้า ไม่เป็นไร ถ้าไม่รู้จักนะจำได้ไหมล่ะ อันนี้นะครับทั้งหมด40 บาทลูกค้าขอบคุณนะครับนี่นะ Ang dami nila, oh. Tapos yung katabi nila, ito. Oh, let's go na. Ang lalaki ng santol, guys. Oh. Leche. Ano to? What is this bando? Yung lalaki ng ano nila, yung big night, that one big night, the small one. Cross lang po kami, guys. Mama. Ang daming ganun na lang. Ang daming wrong way, oh guys. Medyo traffic, guys.